ก็แอบตกใจตอนที่แบบเป็นข่าวว่าหลิงเหมือนอภัสราแล้วก็แอปทัศอรหนูเป็นคนที่หน้าสวยมากเลยทำศัลยกรรมเลยตอนที่แม่ท้องไปขอว่าถ้าลูกออกมาสวยว่าถ้าบทมันเหมาะกับหนูขอให้ได้ มีวัดแขกวัดจีนที่เยาวราชทุกศาสตร์เลยค่ะมุมหนึ่งก็เหมือนพัสรามุมหนึ่งก็เหมือนแอปพอเจอตัวจริงเหมือนนิชาเหมือนคนสวยแต่ว่าอยากเหมือนตัวเองก็แอบตกใจตอนที่แบบเป็นข่าวแล้วก็ดีใจนะคะที่เหมือน Miss Universe คนแรกของประเทศไทยแล้วก็ดีใจที่เหมือนนางเอกแอปทัศอรแต่ใจจริงก็คืออยากให้คนอื่นทักว่าเป็นหลิงเป็นลูกครึ่งฮ่องกงอีสานแสดงว่าเด็กๆหนูอยู่ที่ฮ่องกงค่ะอยู่จนอายุ17ปีแล้วก็กลับมาอยู่ไทยแล้วก็เริ่มตอนนั้นไม่ได้ค่ะตอนนั้นพูดไม่ได้แล้วก็กลับมาฝึกใหม่เริ่มจากศูนย์เริ่มจากที่หนูประกวดดาวพอดีช่างแต่งหน้าปกติเขาก็จะส่งนางงามไปเวทีอื่นๆแต่ตอนนั้นหนูก็จะฟันอยู่พอหนูเอาเหล็กออกปุ๊บพอมาแต่หนูไม่ได้อันนี้หนูปฏิเสธไปหลายรอบแล้วจนถึงรอบที่นางงามไหมขอนแก่นรอบเวทีแรกนางงามไหมขอนแก่นตอนนั้นหนูรับอยู่แล้วพี่เขาก็โทรมาหนูก็โอเคค่ะแม่โอเคก็เลยตอบตกลงไปว่าโอเคหนูจะไปประกวดให้ได้ที่2ค่ะตอนนั้นแม่รู้แล้วแม่ก็ห้ามว่าแบบไม่อยากให้ประกวดอีกแล้วแม่ไม่ได้บอกเหตุผลก็ยังประกวดต่อใช่จนถึงปี4เวทีนางงามเขาสวนกวางค่ะนางงามไก่ย่างอร่อยนะอร่อยชื่อมันดูแบบนางงามท้องถิ่นมากหนูชอบนะไก่ย่างไหมก็เป็นเวทีที่2ที่หนูแอบไปประกวดช่วงปิดเทอมเพราะว่าหนูมีหอพักที่นู่นแล้วไงก็คือหนูแอบไปแล้วก็ไปประกวดโดยที่ไม่ได้บอกแม่เราได้มงมาแล้วก็มีข่าวกระแสมาเริ่มมาแล้วว่าหลิงเหมือนอภัสราแล้วก็แอปทัศอรหนูเริ่มกลัวแล้วกลัวแม่รู้ความจริงว่าหนูแอบไปประกวดนะมันก็รู้จากญาติเพราะว่าตอนนั้นมาแรงจริงๆแม่ก็เล่าให้ฟังว่าที่ไม่อยากให้ประกวดเพราะว่าตอนที่แม่ท้องไปฝากเจ้าแม่กวนอิมไปขอว่าถ้าลูกออกมาสวยจะไม่ให้ประกวดเราก็รู้แหละว่าแบบแม่บนไว้แบบนี้นี่เองบวกกับหนูไปดูดวงค่ะแล้วแบบตอนก่อนหน้านี้ยังไม่รู้เรื่องนี้นะไปดูดวงมาแล้วเขาก็บอกว่าดวงหนูคนที่ดูแลหนูเป็นเจ้าแม่กวนอิมควรไปไหว้นะแล้วก็หยุดกินเนื้อก็รู้ความจริงทีหลังแล้วก็ทำให้มันมีความเชื่อมโยงทำให้หนูเชื่อด้วยแหละเป็นเพราะว่ากระแสที่เป็นนางงามเขาสวนกวางนี่แหละค่ะผู้ใหญ่ช่องก็เลยเห็นแล้วก็โทรมาแม่ก็ให้เข้าแม่ก็ตามใจลูกไปแคสที่ช่องแล้วก็เซ็นเข้าช่องเลยค่ะเล่นเรื่องแรกเป็นดาบฟ้ามีตะวันค่ะเล่นคู่กับพี่ปั้นจันทร์สมมติไหมแอคติ้งได้ไหมผสมภาษาอะไรไม่ได้เลยพี่ชูก็สอนเยอะอยู่ค่ะแต่พอกลับไปดูมันได้อีกนิดมันก็จะรู้สึกว่ามันพัฒนาไปได้อีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ณตอนนั้นเราก็ทำให้เต็มที่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยภาษาก็ไม่ได้ภาษาก็โดนด่าเยอะพูดไม่ชัดเลยแต่มีคนชมว่าสวยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้เป็นนางเอกเลยเหรอคะเป็นภูมิแต่รู้ที่ไหนหรือเปล่ามีตอนที่ไปมาแคสที่นี่ค่ะแล้วหลิงหลงทางพออยู่4 แยกหนูก็ยกมือไหว้พระพิฆเนศว่าถ้าบทมันเหมาะกับหนูขอให้ได้แล้วด้วยอะไรก็ไม่รู้ทำให้หนูคลานเข้าไปที่ห้องตอนแคสติ้งตอนที่มาแคสเรื่องนี้ค่ะเป็นนางเอกใช่ไหมคะเขาก็แคสมาก่อนแล้วระดับหนึ่ง
แล้วทุกคนก็คือเดินเข้าห้องแต่หนูคลานเข้าไปในห้อง ทำไมหนูไม่คลานหรือว่าทำไมไม่คลานล่ะ หนูคิดว่าถ้าคนมันไม่รู้เรื่องอาจจะเดินไม่เป็นก็ได้หนูก็เลยคลานเข้าไปค่ะ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เพิ่งเกิดใหม่ เพิ่งเกิดมาไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วตอนนั้นเหมือนหมาวิ่งผ่านมาหนูก็เล่นกับหมาตรงพื้น พอเขาบอกว่าอ่ะเข้ามาได้เลย หนูก็คลานเข้าไป มันเป็นชิ้นแรกที่เจอพระเอกอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งตื่นมาแบบลืมตาขึ้นแล้วเจอพระเอกอะไร เขาเลยประทับใจเลย เขาก็เลยประทับใจที่เราคลานเข้าไปในห้อง เขาคิดว่าเราอินเราทำกันบ้านไปเยอะ ไม่เขาว่าอีนี่แหละแปลกที่สุดแล้ว อ๋อ ไปมูที่วัดแล้วก็มีเป็นวัดที่มีมักกะลีผลที่แห้งไปแล้วสององค์สองท่านนะคะ ก็ไปไหว้ขอพรตรงนั้นแล้วก็ไปไหว้เยอะอยู่นะคะ ช่วงปีใหม่ก็คือไปกับเพื่อนนะคะทั้งศาสตร์แบบมีวัดแขกเอ่ยวัดจีนที่เยาวราชเอ่ยพระพิฆเนศเอ่ยแล้วก็มีแม่อะไรนะจุฬามณี วัดจุฬามณี ใช่ไหมคะวัด ทาวเวศเหรอ ท้าวเวสใช่ วัดจุฬา ทุกศาสตร์เลยค่ะ ตอนที่ปีใหม่ฟีดแบ็กดีนะคะ มีคนชมว่าน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเล่นออกมาได้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยหนูอายุ 27 แต่หนูต้องเล่นเป็นคนที่เพิ่งเกิดใหม่ แล้วตามันต้องแบบใส่ซื่ออะไรอย่างเงี้ยจริงทำให้คนเชื่อ เราต้องเล่นกับจินตนาการ ต้องเล่นดราม่าต้องโอ้โหเยอะมาก ยากมากตอนนั้นคือท้อจนแบบหนูเหมาะกับเป็นนักแสดงหรือเปล่าเริ่มไม่มั่นใจแหละ มันก็ทำให้หนูคิด แต่พอผ่านมาได้เห็นผลงานของตัวเองตอนเนี้ยหนูหายเหนื่อยนะ คนดูชอบเราก็ดีใจ เขินไหมคะเล่นบทที่รักกับพระเอกเนี่ย เขินหนูเล่นแข่งทำอะไรทำเลยค่ะ เล่นแล้วสิไม่เป็นอ่ะเขินใช่ ไม่ไปเนาะเนี่ยน่ารักอ่ะแต่ยังเล่นบทตลกได้นะ หนูไม่ได้เป็นคนตลกนะคะ แต่ทุกคนชอบตลกหนูอะ หนูเป็นคนที่หน้าสวยมากเลยทำศัลยกรรมเลย จริงเหรอคะ จริงจริง ทำจมูกค่ะ แล้วตอนนี้ก็จะฟันอยู่ เป็นคนต้องทาครีมกันแดดค่ะครีมกันแดดต้องทาใช่อยู่บ้านก็ทา ไม่ออกไปไหนก็ทาทุกวันแล้วก็กินคอลลาเจนกับกินวิตามินทุกเช้า ถ้าช่วงไหนทำงานหนักก็คือเช้าเย็นนะคะแล้วก็มีแบบไปอบซาวน่าชอบอบซาวน่าคือรู้สึกว่าแบบพออบแล้วแบบเลือดไหลเวียนดี มีออกกำลังกายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีเวลา